เดี๋ยวนะครับคุณเคยสงสัยไหมว่าไอ้แป้งกรอบๆโคนไอศครีมที่เราถือกินกันอยู่เนี่ยมันมาจากไหน ก็ต้องมาจากโรงงานสิคะ จะให้มาจากดาวอังคารเหรอคะ ไม่ใช่อ่ะหมายถึงต้นกำเนิดของมันต่างหากครับรู้ไหมว่าก่อนที่เราจะมีโคนกรอบๆอร่อยๆแบบนี้ให้ถือเดินกินมนุษยชาติเคยต้องกินไอศครีมผ่านแก้วใช้แล้วที่คนเป็นร้อยปากเลียต่อๆกันมาก่อนเลยนะ อีเดี๋ยวพูดจริงเหรอคะ เลียต่อกันเนี่ยนะ จริงสิครับ แล้วที่พีคกว่านั้นก็คือเจ้าโคนไอศครีมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากการตั้งใจคิดค้นนะ แต่มันเกิดจากอุบัติเหตุกลางงานแฟร์ระดับโลก เพราะมีคนคนหนึงหน้าแตกจนต้องยืมขนมร้านข้างๆมาช่วยชีวิต โห ฟังดูเหมือนละครหลังข่าวเลยอะงั้นวันนี้ Zero to Know จะพาไปไขความลับประวัติศาสตร์หวานเย็นนี้กันค่ะ ว่าตกลงแล้วใครเป็นคนคิด และทำไมเราถึงเลิกเลียแก้วแล้วหันมากัดโคน ไปดูกันเลย โอเค กลับมาเรื่องที่ติดค้างเมื่อกี้ก่อน ที่บอกว่าคนสมัยก่อนเลียแก้วต่อๆกันเนี่ย มันคือยังไงคะ ฟังแล้วขนลุกไม่หายเลย ย้อนกลับไปช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นะครับ โดยเฉพาะในลอนดอนกับอเมริกา ยุคนั้นไอศครีมเริ่มฮิตแล้ว แต่มันยังไม่มีโคน เขาเลยเสิร์ฟใส่แก้วใบเล็กๆหนาๆที่เรียกว่า penny lick อ๋อ ชื่อดูตรงตัวมากเลยนะ จ่าย1 เพนนีแล้วก็ได้เลีย ถูกต้องปัญหามันอยู่ที่ก้นแก้วมันหนามากเพื่อให้ดูเหมือนมีไอศครีมเยอะ แต่จริงๆ มีนิดเดียว แล้วก็ที่สำคัญคือนะพอลูกค้ากินเสร็จก็จะส่งแก้วคืนพ่อค้าก็แค่จุ่มน้ำแวบเดียว หรือบางทีก็เช็ดด้วยผ้าเน่าๆ แล้วก็ตักให้คนต่อไปกินเลย โอ้ยสกปรกมากเลยค่ะ นั่นมันแหล่งสะสมเชื้อโรคชัด ใช่เลยครับ เจ้าเพนนีลิกเนี่ยเป็นตัวการแพร่เชื้อวัณโรคกับอหิวตะกับโรค จนทางการลอนดอนต้องสั่งแบนแก้วพวกนี้ในปี 1998 เพราะปัญหาสุขอนามัยนี่แหละ ๆ อ๋อ มีหน้าล่ะ ความจำเป็นคือมารดาแห่งการประดิษฐ์สินะคะ พอแก้วมันสกปรกและอันตราย โคนกินได้ก็เลยกลายเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ที่คุณเกริ่นไว้ค่ะ เรื่องอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดโคน มันเกิดขึ้นที่ไหนคะ นั่งไทม์แมชชีนไปที่เมืองเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรีสหรัฐอเมริกาเลยครับ ปี 1904 ในงานเซนต์หลุยส์เวิลด์แฟร์ชื่อเต็มๆคือ Louisiana Purchase Exposition นะ งานนี้ใหญ่มาก คนแห่กันมามหาศาล อากาศก็ร้อนตับแลบ ร้อนๆแบบนี้ไอศครีมต้องขายดีแน่นอนอะ ขายดีจนเจ๊งขายดีจนของหมดครับ เรื่องเล่าที่เป็นตำนานที่สุดคือเรื่องของพ่อค้าไอศครีมชื่ออาโนฟอนาชู ขายดีจัดจนถ้วยกระดาษหมดเกลี้ยง อ้าวซวยแล้วสิคะ ลูกค้ามารอซื้อแต่ไม่มีถ้วยใส่แล้วเขาทำไงคะ โชคดีที่ร้านข้างๆ เขาคือคุณเออร์เนสต์แฮมวีเป็นพ่อค้าชาวซีเรียที่กำลังขายขนมแป้งอบกรอบคล้ายๆวัฟเฟิลที่เรียกว่าซาลาเบีย เดี๋ยวนะคะซาลาเบียคืออะไรคะ ตามข้อมูลเนี่ยมันเป็นขนมพื้นเมืองจากตะวันออกกลาง เป็นแป้งทอดหรืออบกรอบๆโรยน้ำตาล ตอนนั้นคุณแฮมวี่เขาขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะคนร้อนอยากกินของเย็นมากกว่าของร้อน อ๋อ ภาพตัดมาที่ร้านข้างๆ ไอศครีมขายดีแต่ไม่มีถ้วย ส่วนร้านนี้มีแป้งแต่ไม่มีคนซื้อ เคมีเริ่มเข้ากันแล้ว เป๊ะเลยครับ คุณแฮมวี่เห็นเพื่อนบ้านกำลังแย่เลยปิ๊งไอเดียคว้าแป้งซาลาเบียที่เพิ่งอบร้อนๆยังนิ่มอยู่มาม้วนเป็นรูปกรวยคือโคนนั่นแหละครับ แล้วก็รอให้มันเย็นเซ็ตตัวจนแข็ง แล้วยื่นให้คุณฟอนาชูตักไอศครีมใส่ลงไป ว้าว นี่มันคือการคอลลาบอเรชันระดับตำนานเลยนะเนี่ย จากขนมซาลาเบียของชาวซีเรียมารวมร่างกับไอศครีม กลายเป็น world's first waffle cone ในตำนาน ใช่ครับ ผู้คนในงานตื่นเต้นมาก เดินถือกินกันทั่วงาน กลายเป็นไวรัลสมัยนั้นที่เรียกว่าคอนูคอเปียหรือกรวยแห่งความอุดมสมบูรณ์ แต่เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรื่องมันดูสวยหรูไปหน่อยไหมคะ แบบบังเอิญจังเลยอะแป้งหมด ถ้วยหมด ช่วยกันพอดีเป๊ะ ในประวัติศาสตร์จริง มีใครเคลมว่าเป็นเจ้าของไอเดียนี้อีกไหมคะ ฮันแน่ รู้ทัน จริงๆ แล้วเรื่องนี้มีดราม่าครับ เพราะแม้ตำนาน World Fair จะดังที่สุด แต่ถ้าเราไปดูหลักฐานทางกฎหมาย มีคนจดสิทธิบัตรก่อนหน้านั้นครับ ใครคะ ผู้มาก่อนการคนนั้นคือใครคะ เขาคืออิตาโล มัคคิโอนีผู้อพยพชาวอิตาลีในนิวยอร์กครับ เขาจดสิทธิบัตรแม่พิมพ์สำหรับทำถ้วยเวเฟอร์กินได้ตั้งแต่ปี 1903 คือ 1 ปีก่อนงาน World Fair ซะอีกนะครับ อ้าว งั้นคุณมัคคิโอนี่ก็ต้องเป็นบิดาแห่งไอศครีมโคนตัวจริงสิคะ ในทางเทคนิคใช่ แต่ในสิทธิบัตรของเขาเนี่ย รูปร่างมันไม่ได้เป็นกรุยแหลมๆแบบที่เราคุ้นเคยครับ แต่มันเหมือนถ้วยที่มีหูจับเล็กๆ มากกว่า
แถมตอนนั้นมันก็ยังไม่แมสเท่าไหร่ครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือคุณมัคคิโอนี่มีนวัตกรรม แต่คุณแฮมรี่กับเหตุการณ์ World's Fair มีสตอรี่แล้วทำให้มันปังในวงกว้าง ถูกต้องครับ แล้วจริงๆ ในงาน World Fair ก็ไม่ได้มีแค่แฮมวี่คนเดียวนะ ยังมีพ่อค้าคนอื่นๆ อย่างอาแบโดมาหรือตระกูลกับบาสที่อ้างว่าตัวเองก็ม้วนแป้งขายในงานเหมือนกัน เรียกว่างานนั้นคือสมรภูมิกำเนิดโคนอย่างแท้จริงเลยครับ แล้วจากที่ต้องมือม้วนแป้งร้อนๆทีละอัน มันกลายมาเป็นโคนโรงงานแบบทุกวันนี้ได้ยังไงคะ นั่งม้วนมือคงผลิตไม่ทันคนกินทั้งโลกแน่ๆ จุดเปลี่ยนอยู่ที่ปี 1912 ครับ คุณเฟรเดริก แบล็กแมน นักประดิษฐ์จากโอเรกอนได้คิดค้นเครื่องม้วนโคนอัตโนมัติเครื่องแรกขึ้นมาครับ เยี่ยม ไม่ต้องนิ้วพองแล้วสินะ ใช่ครับ เครื่องนี้ทำให้ผลิตโคนได้ปริมาณมหาศาล จนกระทั่งปี 1928 เขาก็ขายกิจการให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างนาบิสโกทำให้ไอศครีมโคนกระจายไปทั่วทุกซูเปอร์มาร์เก็ตครับ และนั่นก็ทำให้เรามีโคนหลากหลายแบบในวันนี้นะคะ ทั้งชูการ์โคน โคนหวานแข็งปลายแหลม เวเฟอร์โคน โคนเบาๆก้นตัด แล้วก็วัฟเฟิลโคน โคนใหญ่ลายตาราง เสริมอีกนิดครับ รู้จักคอร์เนตโตใช่ไหม รู้จักสิคะ โคนที่มียอดช็อกโกแลต อันนี้คือนวัตกรรมปี 1959 จากอิตาลีครับ แก้ปัญหาโลกแตกคือโคนเหี่ยวเวลาแช่แข็งพร้อมไอศครีม เขาเลยเคลือบด้านในด้วยน้ำมัน น้ำตาล และช็อกโกแลตเพื่อกันความชื้น นี่แหละครับ คือที่มาของตูดโคนช็อกโกแลตที่ทุกคนแย่งกันกิน โห เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแค่โคนอันเดียวมีประวัติศาสตร์การพัฒนามายาวนานขนาดนี้ สรุปแล้วนะคะ เรื่องราวของไอศครีมโคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของขนมหวานเลยนะคะ แต่มันคือเรื่องของการแก้ปัญหา ใช่ครับ เริ่มจากปัญหาสิ่งสกปรกของแก้วเพนนีลิปไปจนถึงปัญหาถ้วยหมดในงานแฟร์จนกลายเป็นนวัตกรรมที่ผสมผสานวัฒนธรรม แล้วก็ที่น่าประทับใจคือมันเกิดจากฝีมือของผู้อพยพทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแฮมวี่ชาวซีเรีย หรือคุณมัคคิโอนี่ชาวอิตาลีที่นำวัฒนธรรมการกินแป้งของบ้านเกิดมาปรับใช้ในดินแดนใหม่อย่างอเมริกา ถูกต้องครับ จากวิกฤตหน้างานกลายเป็นวัฒนธรรมการกินที่คนทั่วโลกขาดไม่ได้ ครั้งต่อไปที่คุณกัดไอศครีมโคนอย่าลืมนะครับว่าคุณกำลังกัดประวัติศาสตร์แห่งไหวพริบและความบังเอิญที่อร่อยที่สุดในโลกอยู่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปบ๊ายบาย